ว่าจริงๆน่าจะเป็นเรื่องที่ป้าผมเข้าใจผิดแล้วเขาอารมณ์ร้อนกับการที่คุณแม่หรือม้าเนี่ยเขามีสัมพันธ์เรื่องชู้สาวมันก็เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะฮะถูกไหมฮะสำหรับผู้ชายแต่ว่าถ้าสมมติว่ามีภรรยาอย่างนี้มันก็เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนิดนึงเขาอาจจะเป็นคนที่อารมณ์ร้อนแล้วก็พอเห็นภรรยาแล้วเนี่ยเขาก็อดใจไม่ไหวก็เลยอาจจะได้แบบทำของร้านที่เขาหล่นไปบ้างหรือว่าใช้กิริยาที่มันไม่ดีบางสิ่งที่ไม่ถูกต้องไปบ้างตามที่ในคลิปแต่ว่าผมก็อยากให้ทุกคนให้อภัยแล้วก็พยายามคิดไต่ตรองในการที่จะเมนสเตตัสแต่ละอย่างหรือว่าแบบวิเคราะห์ให้ดีก่อนที่เราจะสื่อหรือเราจะโพสอะไรไปใน Facebook เพราะว่าแค่นิดเดียวโซเชียลมันเร็วมากมันอาจทำให้ทุกคนเสียหายได้ทั้งที่มันเป็นเรื่องเข้าใจผิดแล้วก็มันเป็นเรื่องที่แบบที่มันละเอียดอ่อนในครอบครัวนะฮะทีนี้สิ่งที่เจ้าของร้านเขากังวลก็เก่งว่าไอ้เรื่องแบบนี้มันจะเกิดขึ้นอีกไหมไม่เรื่องแบบนี้ไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าคือผมเป็นลูกผมก็รู้จักป้าผมดีเพราะว่าเขาพูดไปอย่างนั้นเพราะว่าคือมันตามอารมณ์คือเขาอารมณ์เสียกับม้าผมมากแล้วเขาเห็นว่าม้าก็มาจัดร้านให้แวบแรกใครจะไม่รู้สึกนึกคิดว่าร้านนี้จะเป็นร้านของม้าจริงๆนึกออกไหมครับแล้วคือร้านผมก็อยู่แค่ไม่ไกลมากประมาณ500เมตรซึ่งจุดนี้ก็ทำให้ความคิดของคนเป็นพ่อคนหนึ่งที่ว่าทำไมคนเป็นแม่ถึงอยากจะมาทำธุรกิจเพื่อที่จะมาตัดขาลูกตัวเองอย่างนี้เหรอคือป้าเขาค่อนข้างโกรธมันก็เลยมีกิริยาที่มันค่อนข้างที่แย่แบบนั้นออกไปอยากขอโทษอะไรแทนคืออย่างแรกนะครับผมก็ขอโทษแทนป้าด้วยที่ว่าคือบางทีป้าเขาอาจจะใจร้อนไปบางทีเขาอาจจะขาดสติในบางช่วงไปแต่ว่าในลึกๆแล้วเนี่ยทรงเชื่อว่าป้าเนี่ยเขายังเป็นนายกและยังเป็นผู้นำที่ดีของชุมชนมาตลอดไม่ว่าจะช่วงกี่ปีหรือช่วงสมัยไหนเขาก็ตามเพราะเขาเป็นคนที่เขาเป็นคนมีความซื่อสัตย์แล้วจริงใจตรงไปตรงมาอันนี้คือจุดเด่นของป้าแต่ว่าเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นกันได้ครับแบบเรื่องเข้าใจผิดนี้ทรงก็ได้มาขอโทษเลยเรียบร้อยแล้วอันนี้เดี๋ยวยังไงเรื่องแบบนี้มันคงไม่เกิดขึ้นแน่นอนใช่ครับขอบคุณครับคือ